กล่าวถึงการออกแบบการวิจัยก็จะหมายถึงการออกแบบใน3องค์ประกอบดังนี้คือ 1. การออกแบบการวัดตัวแปร 2. การออกแบบการเก็บรวบรวมข้อมูลและ 3. การออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งมีรายละเอียดในแต่ละองค์ประกอบดังนี้ค่ะการออกแบบการวัดตัวแปรหรือเรียกว่า measurement design เป็นการกำหนดวิธีการวัดค่าตัวแปรและการสร้างรวมทั้งพัฒนาเครื่องมือที่ใช้วัดค่าตัวแปรโดยมีลำดับขั้นในการดำเนินการดังนี้ขั้นที่ 1 วิเคราะห์โครงการวิจัยเพื่อที่จะพิจารณาวัตถุประสงค์ของการเก็บข้อมูลว่าข้อมูลที่ต้องการมีอะไรบ้างขั้นที่ 2 ให้ความหมายหรือนิยามรวมทั้งกำหนดโครงสร้างของตัวแปรแต่ละตัวที่ต้องการวัดให้ชัดเจนขั้นที่ 3 กำหนดระดับการวัดของข้อมูลเพื่อสร้างและพัฒนาเครื่องมือที่ใช้วัดให้สอดคล้องกับระดับการวัดของข้อมูลและนิยามนั้นขั้นที่ 4 ตรวจสอบคุณภาพที่จำเป็นต้องมีของเครื่องมือที่ใช้ในการวัดค่าตัวแปรได้แก่ความตรงหรือเรียกว่า validity และความเชื่อมั่นหรือ reliability ซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในบทเรียนในเรื่องของเครื่องมือค่ะการออกแบบการเก็บรวบรวมข้อมูลมีขั้นตอนดังนี้ขั้นที่ 1 กำหนดวิธีการและขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนว่าผู้วิจัยต้องการข้อมูลอะไรในการตอบคำถามการวิจัยข้อมูลนั้นจะได้มาจากแหล่งใดกำหนดช่วงระยะเวลาในการเก็บข้อมูลแหล่งข้อมูลบทบาทของนักวิจัยในการเก็บข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความเป็นจริงและสอดคล้องกับคำถามการวิจัย 2. กำหนดผู้ให้ข้อมูลหรือแหล่งข้อมูลว่าในการวิจัยครั้งนี้หากต้องการเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดเรียกว่าประชากรหรือ population หรือจะเก็บข้อมูลจากบางส่วนเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างหรือ sample กรณีการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างนักวิจัยจะต้องออกแบบวิธีการสุ่มตัวอย่างซึ่งวิธีการสุ่มตัวอย่างเป็นการดำเนินการเพื่อให้ได้กลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรในการนำมาศึกษาเรียกหลักการนี้ว่าการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นหรือ probability sampling มีหลายเทคนิคเช่นวิธีการสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายหรือ simple random sampling วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบมีระบบหรือ systematic random sampling วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมิหรือ stratified random sampling หรือวิธีการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนหรือ multi-stage random sampling ซึ่งในการสุ่มตัวอย่างก็จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. กำหนดวิธีการสุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมกับลักษณะประชากรเป็นการกำหนดขอบเขตประชากรและเลือกวิธีการสุ่มตัวอย่างที่จะทำให้ได้ตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรที่อาจจะใช้วิธีการสุ่มโดยใช้ความน่าจะเป็นที่ให้โอกาสแก่ทุกๆหน่วยของประชากรมีโอกาสที่จะรับการสุ่มเป็นกลุ่มตัวอย่าง 2. กำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมเป็นการกำหนดจำนวนของกลุ่มตัวอย่างจากประชากรอย่างเหมาะสมและมีความเป็นไปได้โดยใช้สูตรการคำนวณที่เหมาะสม 3. ทำการสุ่มตัวอย่างตามวิธีการสุ่มที่กำหนดไว้ในบางกรณีนักวิจัยอาจไม่สามารถสุ่มตัวอย่างดังวิธีการที่กล่าวมานั้นอันเนื่องมาจากจุดประสงค์การวิจัยหรือความต้องการข้อมูลที่ต้องการลักษณะบางประการหรือมีข้อจำกัดในการสุ่มตัวอย่างจึงต้องใช้อีกลักษณะหนึ่งเรียกว่าการสุ่มตัวอย่างโดยไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นหรือ non-probability sampling ในหลายตำรามักใช้คำว่าวิธีการเลือกแทนคำว่าสุ่มซึ่งเป็นการเลือกที่ไม่คำนึงถึงโอกาสในการถูกเลือกของประชากรเท่าๆกันทำให้ตัวอย่างที่ได้มาอาจไม่ใช่ตัวแทนที่ดีของประชากรทั้งหมดซึ่งเทคนิคนี้มีหลายวิธีเช่นวิธีการเลือกตามความสะดวกหรือ convenient selection วิธีการเลือกแบบเจาะจง purposive sampling วิธีการเลือกตัวอย่างแบบบอกต่อ snowball sampling เป็นต้นซึ่งเทคนิควิธีแต่ละวิธีจะกล่าวถึงรายละเอียดในหน่วยบทเรียนที่ 4 ต่อไปส่วนการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการวางแผนในการดำเนินการกับข้อมูลอย่างเป็นระบบเพื่อจะใช้ในการตอบคำถามการวิจัยตามจุดมุ่งหมายของการวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. กำหนดวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลและเลือกสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับคำถามหรือวัตถุประสงค์การวิจัยหากต้องการบรรยายลักษณะตัวแปรก็จะเลือกใช้สถิติเชิงบรรยายเรียกว่า descriptive statistics เช่นความถี่ร้อยละค่าเฉลี่ยเป็นต้น 2. เลือกสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับมาตรวัดตัวแปรหรือ scale หรือประเภทของข้อมูลหากเป็นข้อมูลเชิงปริมาณควรใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลหากเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีการเชิงคุณภาพ 3. เลือกสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับแหล่งที่มาของข้อมูลเช่นในการศึกษาจากประชากรก็ไม่ควรใช้สถิติเชิงอ้างอิงหรือเรียกว่า inferential statistics เนื่องจากสถิติเชิงอ้างอิงต้องใช้กับการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างซึ่งการใช้สถิติต้องพิจารณาการเลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เหมาะสมกับระดับของข้อมูลเลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ที่เหมาะสมกับข้อตกลงเบื้องต้นหรือเรียกว่า basic assumption และสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการวิจัยเพื่อให้ได้ผลการวิจัยที่ถูกต้องชัดเจนน่าเชื่อถือและสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการวิจัยทำให้ผลการวิจัยมีความตรงภายในหรือเรียกว่า internal validity และสามารถใช้ในการสรุปอ้างอิงผลการวิจัยที่เรียกว่า generalization จากกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากรได้หรือเรียกว่ามีความตรงภายนอกหรือ external validity ลักษณะของการออกแบบการวิจัยที่ดีที่นำมาใช้ในการวิจัยที่มีประสิทธิภาพควรพิจารณาจากลักษณะ4ประการดังนี้คือประการแรกปราศจากความมีอคติของการวิจัยหรือ freedom from bias การออกแบบการวิจัยจะต้องทำให้ได้ข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดมีความตรงมีความเชื่อถือได้และสามารถนำผลการวิจัยไปใช้ตอบปัญหาการวิจัยได้ 2. ปราศจากความสับสน freedom of confounding การออกแบบการวิจัยจะต้องช่วยขจัดตัวแปรแทรกซ้อนที่จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดความแปรปรวนในตัวแปรตามเพราะมิฉะนั้นจะทำให้ไม่สามารถจำแนกได้ว่าตัวแปรใดเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความแปรปรวนในตัวแปรตามประการที่ 3 สามารถควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนได้เรียกว่า control of extraneous variable การออกแบบการวิจัยจะต้องสามารถควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนโดยการทำให้เป็นตัวคงที่หรือกำจัดออกจากสถานการณ์ให้เหลือเพียงแต่ผลการวิจัยที่สืบเนื่องมาจากตัวแปรอิสระที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามเท่านั้นประการที่ 4 มีการเลือกใช้สถิติที่ถูกต้องในการทดสอบสมมติฐานการออกแบบการวิจัยที่ดีจะต้องใช้สถิติที่ใช้ในการทดสอบสมมติฐานที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวแปรที่ศึกษา